รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยโตแล้วเป็นคนทุกที่โตแล้วเป็นคนทุกที่โตแล้วเป็นคนทุกที่เอาละครับทางนี้โอเคเดินช้ากันยังอ่ะพวกมึงอ่ะ ยืดเส้นยืดสายอยู่ วันนี้จะมาถ่ายรายการเราต้องเต็มที่ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอสถิงพระ สถิงพระ สถิงพระเรียกไม่ถูกก็ทิ้งแต่เมื่อกี้แล้ว ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา ครับผม วันนี้มาทำอะไรน้องทอย รู้จักโหนดนาเลไหม ไม่รู้จัก กูก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้จักแต่โหนดโนรา มาจากไหน มาจากมึงเมื่อกี้ คือเราเคยไปแบบว่าเขาเรียกอะไรตาลอ่ะตาลตะโหนดอ่ะ น้ำตาลตะโหนด แต่ที่นี่เขาขึ้นชื่อเหมือนกัน ทำไม เขาก็ดังไง เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยคือมีต้นตาลเนี่ยต้น เยอะ เยอะที่สุดในประเทศ มึงอะเยอะแล้วนะ อ่ะกูว่าเราคุยกันตรงเนี้ยคนดูไม่ได้อะไรเลย ถ้าอยากรู้อะไรเจอธิบายให้ฟังหน่อยพี่ วันนี้หนุ่มๆแก๊งโตแล้วขอมาลงใต้มาเรียนรู้วิถีโหนดนาเลของคนอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาไม่ต้องงงนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วิถีโหนดเนี่ยนะครับก็มาจากการทำตาลตะโนดที่เป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่ เพราะที่อำเภอสถิงพระเนี่ยเขามีต้นตาลตะโนดเป็นล้านต้นนะจ๊ะเรียกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะต่อไปวิถีนาก็มาจากการทำนาที่เป็นอาชีพหลักของชาวบ้าน คนสถิงพระเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีภูมิปัญญาในการทำนาเพราะที่ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยต่อกับทะเลสาบสงขลาซึ่งน้ำที่ไหลลงไปเนี่ยก็ต้องไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับเพื่อรักษาระบบนิเวศให้ดียังไงล่ะสุดท้ายก็วิถีเลที่สถิงพระเนี่ยนะครับเขามี2เลคือเลบนและเลล่างเลบนก็คือฝั่งอ่าวไทยนะครับส่วนเลล่างก็คือทะเลสาบสงขลาทั้ง2เลเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาก็เอาไว้ทำการประมงด้วยกันทั้งคู่เลยแหละครับ โอ้ไม่อย่าง นี่เอง เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราต้องเริ่มเรียนรู้วิถีของโหนดกันก่อน อ่ะ นะฮะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านโหนดการทำโหนดต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญของเราชื่ออะไรน้องเฟิร์ส พี่พล เจมี่พลพี่พล ลุงพล เต้าง้อยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอาย ลุงพลครับถามก่อนเลย ลุงพลเริ่มทำตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ 20 กว่าปีแล้ว 20 กว่าปี โอ้ นานมาก คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้ดูก่อนหน้านี้คือเราอ่ะ3คนเคยไปลองเก็บมาแล้ว ใช่ ที่เราแข่งเกมถูกไหมเรามีการปาดเอาน้ำเอาอะไรมาเทใส่ ผมเคยแล้ว กระ ลุง ทะ ต้ แล้ อง ว บ ก็ อก ต้ ก่อ ม น เคี่ยวให้เอาน้ำตาลขึ้นมามีฟองอะไร ใช่ ต่าง ใช่ ๆแต่น้องชาย เทปนั้นผมก็ดูตอนพี่ปีนกันอยู่ในทีวีผมก็ปีนบันไดบ้านดูเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ลุงพลจะมีอะไรโชว์ให้เราดูบ้างครับ เริ่มจากชิมก่อน ชิมน้ำตาล นะอันนี้น้ำตาลสด น้ำตาลสด น้ำตาลสด เห็นว่าลุงขึ้นไปเก็บมาให้เมื่อกี้เลย ครับ สดๆเลย คือในเนี้ยก็คือเก็บสดๆจริงๆอ่ะมันจะมีเปลือกอันนี้นี่ ไม่เยี่ยมครับ ไม่เคี่ยม กันบูด แต่ทอยนี่คุ้นชินกับสภาพอากาศแบบนี้นะ ไปถ่ายละครบ่อย คุณพีทว่าไง อร่อยไหม นี่ลุงผ่าให้ดูทำให้ใหม่เลย เอามือดันอย่างนี้ ปั๊บดูดเลยสุดยอดเปิด ฝากหน่อยพี่ชาย น่ากินจัดเลยนะเนี่ย ลองไหมครับ แต่เนี้ยดูแบบนี้มากเลยอ่ะ มันเนียนเนาะแรงกว่านี้หรือดูได้ยืนขึ้นมา ไม่ขึ้นสักทีนึงทำไม ไม่ใส่ดิ แบบนี้กดกดแล้วมีน้ำพุ่งด้วย อ๋อกดแล้วดันลงไป นี่เหรอ แรงเยอะแรง กูบอกแล้วว่ามันจะกระเด็นก็ไม่เชื่อ นอกจากที่จะกินสดๆได้คั้นเป็นน้ำแล้วเอาไปน้ำมาทำเป็นน้ำที่ขายแล้วใช่ไหมทำอะไรได้อีกครับ ตำสบู่ได้ เฮ้ย นี่แบบที่เขาเอามาแล้วก็ถูตัวอย่างนี้เหรอ ก็คือยังไงอะครับคือเอาไปสกัดใส่สารอะไรต่าง ครับ ๆมีอะไรอีกสรรพคุณไหมฮะสรรพคุณทาแล้วผิวใสอะไรไหมลื่น ผิวขาวผ่องใสหวาน ผิวเนียน
เอางี้อย่างที่เราบอกคือน้องเฟิร์สเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่เคยปีน เดี๋ยวเราจะให้น้องเฟิร์สได้ลองปีนดูว่ามันยากลำบากมากแค่ไหน ได้ครับได้เลย ไปจ้ะ ให้ลุ ไป งพล จ้ะ สอนลุงพลสอน ได้ครับได้ จ้ะ และก่อนจะเริ่มปีนเนี่ยให้ลุงพลสอนเต้นก่อน ไม่ใช่คนละลุงพลครับ ลุงพลคิดว่าเขาจะขึ้นไม่ได้แค่ไหนครับ ดูจาก แค่นั้นพอ ลุงพลบอก ลุงพลดูถูกผมว่ามึงขั้นได้แค่นั้นอ่ะ ลุงพลรอดูผม ไป โอ้ลุงเย็น รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที เฮ้ย ลุงพลดูถูกผม ผมลงดีกว่า เฮ้ย ก่อนมึงจะลง เรามี Q&A มาถาม เหี้ยถามตอนนี้เลยไม่ถามตอนลงเหรอ รักฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันดีกันได้ เผื่อทุกคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมพวกพี่ๆเขาชอบร้องผมในเพลงนี้ อ่า ผมชอบเพลงนี้เฉยๆครับแล้วผมก็เอามาร้อง มึงไม่ยิ่งแก้ตัวเขายิ่งหา ความรู้สึกเป็นไง มันเฟิร์สว่าถ้ามันมีบันไดแบบสับหว่างเป็นขั้นอ่ะมันจะไม่ยาก อันนี้มันมีหายใช่ไหม อันนี้มันมีหายแล้วบางก้าวเราต้องซ้ำก้าว ก้าวขึ้นไปอีกสูง ใช่แล้วพอเราซ้ำก้าวเสร็จเราใช้ขาเดินไม่ได้เราต้องใช้ขาใหม่มันก็คอร์สกันแล้วมันก็ปีนยาก อันนี้เราทำให้ดูนะครับผม ก็แต่ถ้าใครอยากลองก็มาลองดูได้นะฮะ ครับ คือผมว่ามันไม่ได้อันตรายถึงไม่น่าลองนะ แต่ว่าก็ผมว่าคุณก้าวไปสักพักคุณก็รู้เอง ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญ ถูกต้องอัน นะ นี้ ครับ ถูกต้อง ผม ใช่ครับ ไม่ใช่เดินมาหาต้นตาลแถวบ้านพวกปีนใส่กันเลยไม่ได้ ใช่ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมดีกว่า เกมขนน้ำตาล เอาละมาเราจะให้แก๊งโตแล้วเนี่ยโอน้อยออกเพื่อเรียงลำดับการเล่นก่อนเล่นหลังอะนะ เล่นทีละคนนะ โดยให้แก๊งโตแล้วเนี่ยขนน้ำตาลสดในกระบอกไปเติมใส่โหลให้ถึงขีดที่กำหนด ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยจะขนกี่กระบอกก็ได้ เอาที่ไหวละกัน ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป แพ้ตั้ง3เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ทรงแบบเนี้ยแพ้ เสียเวลาอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่กะปริมาณให้ดี อ๋อเหรอ เนี่ยกูพูดมากแล้วกูก็แพ้อีกแล้วเนี่ย จะเดินอย่างเงี้ย เฮ้ยแบกไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยกะเอาชนะเลยใช่ไหมเนี่ยเจ้าเฟย เปอร์ฟอร์แมนซ์ว่ะ อยู่เวลา โอ้โห เหลือเยอะจัดลองลงไป เสือเขาเป็นห่วงเสือ อ๋อ เสือมันต้องอยู่คู่กันใช่ไหม ขอบคุณนะไอ้ เหลือเฟือ กูไม่ค่อยชำนาญทางอย่างเดียวเนี่ยแหละ ขอมาฝั่งนี้นะ อุ๊ย ทำโบกไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ อ้าวหยุด ตื่นเต้นละ กูโดนแล้ว เฮ้ยแกล้งกันได้นะเฮียเฟย พี่มันเล่นไม่ตื้อ เนี่ยเฮ้ยมีครั้งไหนมันจะไม่โกงกันบ้างไหมเนี่ย
มีอันหนึงเยอะอันหนึงเยอะ แล้วดูท่าถือมันดิหลบเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เลยโดนเวลาเอาปั่นมาอันเดียว ขอน้ำล้างเท้าด้วย อะ ค ไร รับ วะ ได้เหรอ เออ มันเต็มเหรอ ขอน้ำล้างเท้าด้วย โอ้โห ว้ามันไว้ใจไม่ได้เจ๊ไอ้พวกเนี้ยโอ้ย อันอะไรมันมีน้ำเทแล้วมีน้ำแล้วไปแล้วให้กูสั่งใหม่ มันน้อยลงเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วว่ะโคตรเร็วไงถังเดียว และนี่ก็คือบทสรุปของคะแนนไฟทำเวลาไปได้ 2 นาที 22 วินาที กันสมัยทำเวลาไปได้ 2 นาที First ทำเวลาไปได้ 1 นาทีกับ 20 วินาทีทอยทำเวลาไปได้ 1 นาทีกับ 18 วินาที และผู้ชนะของเกมนี้ก็คือทอยรู้ผลแพ้ชนะกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำโทษของไอ้เจ้าพวกที่แพ้กัน โอ้เบอร์เบอร์เฮ้ยรองเท้าได้มาได้ไง โอ้โหให้มา คนให้มา แล้วเรารีวิวลงไอจี มึงโอบไอ ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นค่า เมื่อไม่ใหญ่ดี โตแล้วเป็นคนทุกที่ โตแล้วเป็นคนทุกที่ สนับสนุนโดย AIS Play Play ทุกความบันเทิง Play ได้ทุกเครือข่าย ทะเลฝั่งอ่าวไทย หรือที่สถิงพระเขาเรียกกันว่า เลบน ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ทำการประมงพื้นบ้าน หาปลาหาหอย เห็นแถวนี้เนี่ย หอยเสียบเยอะซะด้วย ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรกินกันบ้างเนาะ ไหนเรามาที่อำเภอสถิงพระทันทีเขาขึ้นชื่อ 3 อย่าง โนดเราไปแล้วเมื่อเช้า โนด โน โน ด ดหน้าเล่ โนดหน้าเล่ใช่ไหมครับคุณแม่ แม่บอกจัก ตอนนี้เราอยู่ที่เล เลไม่เลบน เลบน เลบน เลบนเนี่ยคือติดอ่าวไทย ครับ ถ้าเลล่างเนี่ย จะ คื เป็น อ ทะเลสาบ ติดทะเลสาบ า ตอนนี้เรามาอยู่แบบวิถีชาวเล ครับ เราจะมาหาหอยเสียบกัน นี่คือหอยเสียบครับใช่ไหมคุณแม่ มันไม่ตายนะ ดูดิมันดิ้น คือพวกนี้เราสามารถหาได้ตามชายหาดพวกนี้ได้ทั่วไปเลยเหรอแม่ ค่ะ วิธีการหายังไงครับ วิธีการหาไงครับแม่ เราเดินไปถึงมันมีรูอยู่2รูแบบเนี้ย โอ้โหแม่มองเห็นรูได้ไงเนี่ย มันปักอยู่แบบนี้ใช่ไหมมันมีรู2รูถึงพอเราเห็นเราก็ ควักมันออกมา ค่ะเป็นอย่างนี้เลย แค่นี้เลย ค่ะ ง่ายมาก นี่วิธีสังเกตอย่างอื่นไหมแม่ มีได้หรอวะมันลงในพบเรากลายเป็นนี้ก็ได้กลายแบบนี้ถึงจะพบเลยโอ้ยมันติดมือมาเลย ถ้าพี่ได้ไหม ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่มีชีวิต ไหนรูเนี่ยแม่นี่รู เราไม่เห็นเลยอ่ะ นี่รูป่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ มันอยู่ในแน่นัวลูก อ๋อ มันอยู่ทะเลเหรอ ค่ะอยู่ในน้ำค่ะ ตรงนี้ยังไม่มี ไม่มีค่ะ ต้องริมน้ำตรงนี้เท่านั้น ค่ะ โอเค ไปลองดูไป เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแข่งกันลองให้แม่ลองหาให้ดูก่อนได้ไหม เล่นเกมเนี่ย สักตัวหนึ่งได้ไหมแม่หาให้ดูสักตัวหนึ่งไหม
อ๋อนี่ไงอ๋อพอแม่เอาส้นเท้าลงไปเนี่ยมันจะเห็นขึ้นมาเป็นรูเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยหาได้ไงอ่ะ เอาละครับ โอเค เดี๋ยววิธีหาเห็นกันไปแล้ว รู้กันคร่าวๆแล้ว เราจะมาเล่นเกมกัน ลูก เกม ข้าวอะ แข่ ไรง ขันก็คือ โอเค ตามหาเสียบหอย หอยเสียบ หาหอยได้ ครบ10 ตัวก่อน ไม่ได้หรอกที่ตัวมันไม่มีห้อยเลยชม แม่ดูถูก แม่ดูฝีมือพร้อม กลางวันเขาอาจจะหาหอยไม่ค่อยเก่ง วันนี้ กลางคืนนะโอ้ยเป็นยังไงเก็บเรียบเก็บเรียบหอยเหรอ ใช่อย่าได้นั่งคนเดียวเลยนะว่าไงเจอกัน เกมหาหอยเสียบเอาละเราจะให้แก๊งตัวแล้วแบ่งเป็น 2 ทีม ช่วยกันหาหอยเสียบให้ได้ 3 ตัว มีเวลาให้ 10 นาทีปลอถ้าหลังจาก 10 นาทีไปแล้วเนี่ยทีมไหนหาตัวแรกได้ก่อนก็ชนะไปเลย เกมนี้จับคู่กันแล้ว เฟยคู่กับกันสมัยถอยคู่กับเฟิร์สเริ่มได้แม่เวลาเก่งเจ้าเฟยเดี๋ยว มีครั้งไหนที่จะไม่โกงกันบ้างไหมเนี่ย ไปคิดว่ามีหอยโต 獨自在山坡，高處未算高，命運在冷笑，暗示前無路，浮雲由身邊發出警告。 ไม่กูจะหารูไม่เป็นเลย แต่ว่าอย่างน้อยเรามี1 ตัวแล้วไง เดี๋ยวเราแอบถ้าเป็นแบบเราฝังอยู่แล้วเราหาไปหา นี่นะนี่แล้วโอเคหานะ อันนี้เฟิร์สโกงอีกแล้วอ่ะ ฝังไหนวะ โอ้โหน่าละสงสารเองจริงๆว่ะเจ้าเฟิร์ส จะโกงเขาทันทีเนี่ยหอยหายเลยเนี่ย โอ้ของเองเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงนี่โกงอะไรพี่มาดูกล้องนั่งหาเนี่ยตัว ตัวหนึ่งอ่ะเราชะล่าใจไม่ได้นะ เราต้องมี 2 ตัว แล้วให้ผมไปโกงยังไงอ่ะเดินไปตอนนี้ก็พิรุธแล้ว ดูวิชา ว้าวเขาเจอผมพี่แล้วเจอไอ้พวกนี้ยายอยู่ไหนครับยาย อันข้าไม่เชื่อหรอก เฮ้ยพี่น้อย2 ตัวแล้วผม3แล้วเหมือนกัน 3 ก่อน กู 3 เหมือนกัน เนื่องจากได้ 3 ตัวเท่ากันเดี๋ยวให้พี่ดูว่าใช่หอยเสียบ นี่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ ใช่นี่ใช่ใช่ไหมครับ แม่บอกใช่แล้วเดินออกนอกจอไปแม่บอกถูกต้อง เพราะฉะนั้นเกมนี้ทำยังไงดี เสมอ แต่ผมหาด้วยตัวเองจริงๆนะ ยันวิ่งแข่งใครวิ่งเร็วกว่าชนะไว้ พี่ผมวิ่งเร็วนะ ทำไมมึงไม่เอาวิ่งแข่งเพื่อนแล้วหนีเมื่อกี้หารูอยู่นั่น เอางี้ลำไทยเก๊กแข่งกัน พี่โกงหรือเปล่างี้ก่อนดีกว่า แล้ว พี่โกงหรือเปล่า โอ้โหไอ้ แต่ผมบริสุทธิ์ใจผมหามาด้วยตัวของผมเองยายอยู่ไหนครับยายเอางี้เราหาวิธีตัดสินกันเองดีกว่า เช็ค หาตัวเดียวเลยงั้นสุดท้ายชัดเดท ได้ตัวเดียว ตัวเดียวเลยใครเจอก่อนคนนั้นชนะเลยอ้าว ยึดหมดเลยในมือยึดไปหมดเลย หมดแล้ว อ๋อ
เดี๋ยวก่อนก่อนเริ่มขอเช็คกัน ไอ้จับนมกูไหมอะ ขอเช็คก่อน จับนมไหมอะกูมึงไม่มีสิทธิ์จับนม ฟ้องแน่นี่สิทธิส่วนบุคคลของกู ไม่มี มึงโกงเหรอเฮ้ยเจ๊แล้ว วางได้แผน ไอ้ปวดเล่น ครับผมสำหรับเกมหาหอยเสียบนะครับทีมเฟิร์สทอยเป็นฝ่ายชนะไปครับส่วนพวกพี่ทั้งสองคนก็รับบทลงโทษตามสิ่งที่ตัวเองได้ก่อนนะครับ เฟิร์สแม่กับพูนเฟิร์สว้ายแม่ว้ายช่วย และบทลงโทษของผู้แพ้ในเกมนี้ก็คือ ต้องโดนหอยหนีบขน เพื่อจะเสียสละหอยหน้าอกนะครับผมจะเริ่ม1 2 ครับ ได้อยู่เส้นบน กูของง่ายๆเลย ยังไงว่า มึงจะดึงกูโอเคมาก โอเค แต่ก่อนดึงอะเป็นไง อุ้ยดึงนอกหาย ออกแมวไหมนะ เอาล่ะครับและสเตชันถัดมาที่แก๊งตัวแล้วจะมาทำกันนั่นก็คือ การทำซังหรือการทำปะการังเทียมพื้นบ้านนั่นเองครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาแต่อดีต โดยสร้างขึ้นด้วยวัสดุธรรมชาตินะครับในส่วนรูปแบบของการทำซังก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละชุมชนนั่นเองล่ะครับส่วนการทำซังนั้นไม่ยากครับเริ่มจากการนำทางมะพร้าวมาผูกเข้ากับเชือกต่อกันเป็นชั้นนี่แบบนี้แหละครับหลังจากนั้นก็เอาเชือกเนี่ยผูกกับตัวทุ่นลอยน้ำเพื่อให้ซังเนี่ยลอยตั้งอยู่ในน้ำนั่นเองแหละครับส่วนประโยชน์ของการทำซังเนี่ยนะครับก็เพื่อเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำและเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำขนาดเล็กๆล่ะครับเอาล่ะถ้าแก๊งโตแล้วทำกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเรือไปปล่อยซังกันเลยไปโตแล้วเป็นคนทุกที่ โตแล้วเป็นคนทุกที่ ใหม่แลคตาซอยโกลด์ซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง การทำซังหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การทำแหล่งที่พักอาศัยให้น้องปลาทั้งตัวน้อยตัวใหญ่มาเอาไว้พักพิงและขยายพันธุ์กันยังไงล่ะแถมยังเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางน้ำอีกด้วยนะครับงั้นก็ถือโอกาสให้เจ้าพวกนี้เนี่ยได้ทำอะไรคืนสู่ธรรมชาติบ้างก็แล้วกันเนอะ เราจะไปปล่อยซัง กลางทะเลครับผม ต้องออกไปประมาณ 400 เมตร คือประโยชน์ของซังเนี่ยคือเป็นซังเนี่ยครับเป็นเหมือนอนุบาลปลานะครับผมเป็นที่หลบภัยของปลาเป็นบ้านปลาที่ทำให้เขาได้ปลอดภัยจากปลาตัวใหญ่ไม่ให้แบบลูกปลาเนี่ยถูกกินตั้งแต่เด็กอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยซังแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะปล่อยตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับเป็นซังใหม่นะฮะซังใหม่เพราะเพิ่งทำไงแล้วถ้าเกิดซังเก่าอ่ะซังเก่าไม่รู้ว่าคิดไม่ทันปล่อยรู้สึกไม่มั่นใจกับเรือนี้ตลอดเวลาได้ไหมเฟิร์สเอาแค่ถุงทรายลงไปก่อนได้เหรอโอเคฝั่งนี้นะโยนลงไปทางนี้เลยนะครับ
Had a great for the base, take a phone right yesterday for the base. Had a full day, you wanna have a pretty state of phone by the base. Had a good again, come in my hand, Had a good come in my hand, Had a good come in my hand, good night. แม่งข้ามกูแล้ว แต่นอกจากการทำซังแล้วเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ ว่ายังมีอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านสไตล์ปักใต้อีกด้วยแหละครับ นั่นก็คือการทำไข่ครอบยังไงล่ะงงละสิงงว่าทำไมหน้าตาไข่เป็นแบบเนี้ยงั้นเราไปทำความรู้จักกับการทำไข่ครอบได้เลย let's go นี่เลย ยังไง เรามาอยู่ที่นี่ ครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงสาระมีเครื่องดนตรีอยู่ เอ้ย ซึ่งเฟยจะสาธิตกับน้องเฟิร์สให้ดู ฮะเปลี่ยนเป็นเฟิร์สสาธิตกับพี่เฟย เฮ้ย ดีไหม ไม่ได้ เล่นได้เปล่า ถามว่าเล่นได้ไหม งั้นพี่เล่นก่อน เดี๋ยวผมเล่นให้ถูกตามพี่ อ้าวได้เฟิร์สสาธิตนะ ยังไง เล่นยังไง ดนตรีมา แทแดแดมแทแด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 ม แทมแทม แต่อ่ะ โอเค เราไปเข้าสาระกันเลย ไม่ผมลองให้คืนหน่อยอ่ะ เข้าสาระเลย อ้าว กินเลย นี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไร ก่อนอื่นคือเราต้องแนะนำก่อนในนี้คุณครูไพฑูรย์นะครับ สวัสดีครับครู สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ อันนี้ที่อยู่ตรงหน้านี่คืออะไรครับ อันนี้ที่หลายคนสงสัยเห็นนะครับ มันเป็นไข่ครอบ ไข่ครอบ ไข่ครอบ ครอบ ผมรู้ครอบยังไง ผมรู้ครอบยังไง ครอบยังไง แทม ใช่ มันเห เล มือน ย มันแค่อยากเอาคืนเลยต่อครับ ไข่ครอบเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีเปลือกไข่นะครับ ตัดแต่งแล้วมา ครอบ เพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันแมลงแต่นี้มันเรียกไข่แฝดบ้างเรียกไข่คู่บ้างตามที่ ไข่แฝด สายตาเห็น เรียกว่าอย่างนี้ผมเรียกไข่เบียดได้ไหม ได้ ไข่ ไข่ชิดกันใช่ไหมใช่ครับ มันใช้คำว่าไข่แฝดดีกว่า ไข่เบียดมัน คือเอางี้ผมถามถึงความเป็นมาของไข่ครอบหนะครับทำไมมันถึงเกิดเมนูนี้ขึ้นมาครับคุณครู จริงๆแล้วไข่เป็ดเนี่ยมันคู่กับชาวประมงพื้นบ้าน เพราะอะไรครับ ชาวประมงพื้นบ้านที่ออกทะเลไปหาปลาเนี่ยครับเขาได้ปลามาหรือบางตัวมันก็เล็กเกินที่จะขาย ให้เป็ด ก็เกิดให้เป็ดกิน เป็ดไปเลยจึงคู่กันกับชาวประมง นี่เป็นความรู้ใหม่นะว่าแบบคือเราคิดว่าไข่เป็ดเนี่ยมันไม่น่าจะเหมาะกับแบบว่าพื้นที่ที่มีทะเล ทะเลทีนี้พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยมีทั้งพี่น้องไทยพุทธพี่น้องไทยมุสลิม ครับ พี่น้องไทยพุทธเนี่ยเขาจะหยุดหาปลาวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ครับ พี่น้องมุสลิมก็จะหยุดวันศุกร์เขาละหมาดวันศุกร์ไปสุเหร่านะครับเขาก็หยุดก็เอาไข่เป็ดเนี่ยทำการย้อมเครื่องมือจับปลาก็คือแหหรือตาข่าย พอเราไปเคลือบไว้เนี่ยมันจะอยู่คงทน เหนียว ไข่แดงเหลือง ทีนี้การเลี้ยงเป็ดแต่ก่อนเขาเลี้ยงไม่มากอ่ะครอบครัวหนึ่งเล้าหนึ่งก็ประมาณ300-400ไม่ได้มากนะ โอ้เยอะนะ นี่เวลา400 ตัวเลย ไม่มากเหรอ ไม่มากครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นหมื่นเนี่ย โอ้เดินกันกราบทั้งวันนะ ต้องใช้จำนวน ต้องใช้หลายฟองมาก เป็นร้อยฟอง ทีนี้ไข่แดงเหลือแล้ว ไข่แดงนี่เอาทำอะไร ฟอง มันก็เกิดภูมิปัญญาในการถนอมอาหาร ครับ ก็จับไข่เนี่ยมานึ่ง นึ่งก่อน กว่าจะไปอย่างนี้ได้ก่อนทดลองกันหลายรอบหลายรุ่นจนเกิดมาเป็นไข่ครอบ ตอนแรกเขาไปหุงก่อน หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง พี่มานี่อันนี้ถึง กว่าจะมานึ่งอะยาว ชัดเจน กูลองพูดได้ไหมอุ่นตุ๋นนึ่ง ไม่ถูกต้อง เป็นไง จริงๆก็ต้องเอาไข่เปลือกเขียวนี่ไข่ที่เป็ดกินสมบูรณ์เปลือกหนา เขียวนี่ ถ้า คือ ไข่เปลือกเขียวคือเป็ดกินอาหารสมบูรณ์ก็เลยออกมาเป็น แล้วถ้า ไข่ สีชมพูอะครับ เปลือกเขียว ไอ้สีชมพูนี่อันนี้ไข่ขาวเปลือกขาวนี่เปลือกจะบางไข่แดงจะเล็ก มันมีไข่ขาวไข่เขียวไข่ดำ ไข่ดำนี่เป็นยังไงครับทำไมถึงเป็นดำ ยามันกินอาหารสมบูรณ์มากก โอ้ ว่า โห ไข่เขียว แล้วแสดงว่าของกูเป็นยาเหมือนกันนะ ยาเป็นยาไข่ดำ ผมว่าทำไมกูสมบูรณ์จังเลย ไข่กลมอย่างนี้ไข่เนี้ยออกมาให้เป็นเป็ดเพศเมีย เป็ดเพศเมีย เขาเรียกไข่เมีย ไข่ ถ้าไข่แหลมๆนี่ไข่เพศผู้
ขอขั้นนิดนึงครับขอขั้นนิดนึงครับเป็ดเพศผู้มันออกไข่ได้ด้วยเหรอครับเป็ดเพศผู้มันออกไข่ได้ด้วยเหรอครับ ไม่ใช่ออกลูกมาเป็นเพศผู้ไง คือตัวข้างในจะเป็นเพศผู้กับเพศเมียไม่ใช่ตัวผู้คลอดลูกรสชาติจะเป็นประมาณไหนครับครู รสชาตินี่จะ เริ่มชิม มันเพราะว่าเป็นไข่นึ่งข้างในมันจะเป็นยางมะตูมครับลองพี่ทอยโอ้ดมรสชาติเป็นไงครับระหว่างไข่ดองเค็มกับไข่นึ่งไข่ รสชาติเป็นไงอร่อยว่ะอร่อยเหรอ มันไหม ถึงด้ามันออกจริงอร่อยมันอ่ะ มันนัวแล้วก็เค็มอร่อยว่ะ อันนี้ก็ไปยำได้ด้วย ยำได้เหรอย ำได้ครับ เนี่ยถ้ากินเป็นยำอร่อยยำมาดีเลยถ้ากินเป็นยำดีเลยเพราะว่าควรมีเปรี้ยวนิดนึง ทางนี้ชิมบ้าง แล้วจ้วงเปลือกในออกมาน่ะข้างในน่ะนัวๆเนี่ย ยางมะตูมเลยนะ ข้างในมันจะเป็นยำมันตัวนิดนึง ช้อนแล้วใช่ไหมครับบีเหรอ กินทั้งลูกเลย โอ้โหดิอะไรวะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคือแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด กูเริ่มอยากรู้สูตรแล้วกูกลับไปกินชาม อุ้ยถ้ามีปลาร้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างงี้แล้ว อุ้ย ช้อนเสร็จยัง ไปเบรกก่อนกูกินข้าวก่อน มาวิธีการทำนะครับหยิบไข่ขึ้นมานะครับ หยิบไข่ขึ้นมา ไข่ขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่คนละไข่ไม่ใช่ก็จะเท้าเข้าไปดูใกล้ๆ เอาไข่เป็ดวิธีการกระเทาะนะครับกระเทาะในส่วนแหลมด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับถ้าดูเป็นฟองอากาศตรงไหนก็กระเทาะตรงนั้นกระเทาะค่อยๆนะครับแล้วเราก็แกะไข่เปลือกไข่นั้นนะครับ ให้กว้างพอที่เทไข่แดงออกมา โดยที่มันไม่เสียหาย หลักการแรกคือต้องกระเทาะแล้วก็ต้อง กระเทาะ เอาไข่แดงออกมาให้ไม่เสียหาย แล้วตอกป๊อกอย่างนี้เลยไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ดีเราต้องเอาเปลือก เพ ไว้ ราะ คร ต้ อ อง บ เอาเปลือกมาเป็นภาชนะ ต้องเอาเปลือกไว้ครอบ มันมีวงแสงแกะให้กว้างหน่อยตอนนี้ไข่ขาวก็มาเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเอามันนึ่งแล้วก็ไปยำก็มันพอทีนี้พอ ต้องล้างด้วย สมมติว่าถ้าขั้นตอนล้างนะครับ การที่จะเอาเปลือกไข่มาเป็นภาชนะเราต้อง เล็มให้มันเท่ากัน เขาเรียกว่าคลิปเปลือกไข่ คลิปพูดไปแล้วเสียวเลย เนี่ยคลิปแล้วก็คลิปให้อยู่ขนาด1/3แบบนี้นะครับ 1/3แล้วครับ วันนี้ครับ ยากกว่าแยกนี่ก็คือทำอันนี้นี่ได้ไหมครับ ได้ครับ แต่มันเบี้ยวอ่ะ ได้ครับในครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ เดี๋ ย ยว ว ด่า ด่าน น ต่ ต่ อ อ ไป ไป ด่านต่อไปการแยกไข่ เดี๋ยวรอดู แยกไข่ นี่ครับครูสุดยอดไหม อย่างเบี้ยวอยู่ ชมหน่อย ได้ ชมหน่อย โอเคได้ครับ สวยไหม สวยครับ สุดยอดไหม สุดยอดครับ โอเค ได้ยินไหม มึงเหมือนเด็กที่แบบ คือมึงบังคับเขาพูด เอ่อ โอเคครับอย่างจะเราได้ไข่ดิบแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับคุณครู ขั้นตอนต่อไปก็คือแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะครับ แยกไข่ขาวจากไข่แดง โดยตักไข่แดงนะครับ มาใส่ในฝ่ามือ แล้วกล้องกิ้งไปกิ้งมา กิ้งไปกิ้งมาครับ อ๋อ เพื่อให้ไข่ขาวมันหลุดออกจากไข่แดง แยกออกจากไข่แดงนะครับ ทีนี้พอแยกไข่ขาวออกไปหมดนะครับ ครับผม ก็เอาไปใส่ในน้ำ น้ำเปล่า น้ำนี้ก็คือตัวแทนของ ก็คือเราไปน้ำเปลือกแล้ว อุ้ยมันลงไปเป็นกลมเลยดูดิ น่ารักสัตว์ ขั้นตอนต่อไปนะครับช้อนไข่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะแคงเปลือกไข่ ตะแคง ใส่ไปนะครับ สองลูก ลูก ให้มันเบียดกันข้างใน ป๊อก จะกลายเป็นไข่เบียดแต่ง อ๋อแต่ต้องแต่งให้มันเบียดกันด้วย คุณเขียนคำว่าไข่เบียดมาก ทีนี้ขั้นตอนจากนี้พอเราได้ไข่ไปอยู่ในเปลือกไข่คู่เลยนะครับ อุ้ย เราจะ ไข่ล้น ไข่ล้น อันนี้ไข่เล็ด ไข่เล็ด ไข่เล็ด บางครั้งผมต้องแอบเอามือเข้าไปเก็บบ้าง มันชอบปิ้นออกมาข้างซ้ายอะ ทีนี้นะครับตัวตำรับมันจริงๆเนี่ยเขาจะหมักประมาณ 5-6 ชั่วโมง ผมหัก5 เดือน 5-6 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงครับ อันนี้คือหมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราเกลือใส่เข้าไป โดยเติมน้ำเกลือเนี่ยเพื่อปรุงรสนะครับหยอดลงไปเนี่ยประมาณค้อนช้อนชาเนี่ย ไม่น่าละเค็มปัดเลย โอ้ย ให้มันซึมเข้าไปในไข่แดงนะครับ มันจะซึมลงไปเองเหรอ มันซึมไปเอง มันไม่น่าซึมเลยนะ แค่เทเข้าไปก็คือซึมเลยเดี๋ยวลองผมขอลองเท เอาเลย
เล่นเลยเล่น ก็ใครที่ดูเราลองทำไปเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบว่าอะไรที่ยากเลยลองทำดู เพราะฉะนั้นมันก็ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างด้วยยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่แบบว่ามาแนะนำเมนูพื้นบ้านให้เราลองกินกันนะ ใหม่แลคตาซอยโกลด์ซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง โตแล้วเป็นคนทุกที่ โตแล้วเป็นคนทุกที่ เดี๋ยวสถานที่ต่อไป เราจะนั่งเรือใช่ไหมแล้วก็ล่องเรือไปแล้วมันจะมีบ้านที่เป็นยอ เดี๋ยวเราอ่ะจะทิ้งกันสมายไว้คนเดียวเที่ยทำไมอ่ะให้มันโดนทิ้งติดเกาะอยู่คนเดียวนี่คือทีมงานเตรียมกันเตรียมแล้วควายโดนแน่ไม่สงสารเพื่อนเหรอไม่ตายหรอกชอบแกล้งคนอื่นโดนแน่เดี๋ยวกันสมายจะโดนทิ้งตอนนี้โลต่อไปเราจะคิดถึงนาย เราจะคิดถึงนาย นายเคยพูดไว้ว่า ถ้าไม่มีนายเราจะคิดถึง เราบอกเลยเราคิดถึง โชคดีเพื่อนเฟิร์สเดี๋ยวกันจะโดนทิ้ง เดี๋ยวกันจะโดนทิ้งติดเกาะอยู่คนเดียวบนบ้านทำไมอ่ะพูดอะไรกับพี่กันหน่อยเร็วโชคดีครับพี่โดนมาเยอะแล้วถึงตาพี่โดนบ้างแล้วผมไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อยผมไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อยผมอยากให้พี่ได้ครับก็ตะกี้ที่เฟิร์สไปดีมาก็รู้สึกดีมากครับโชคดีครับผมก็ตอนนี้สนุกแน่นอนครับยืนได้นะระวังค่ะ พอลึกเราแล้วฟังขอว่ายน้ำ นี่เมื่อกี้มันเดินสองขาบนน้ำกว่านี้มันจะมีเหรอใช่ เฮ้ยจริงป่ะจริงเฮ้ยเฮ้ยจริงป่ะเฮ้ยยกแปงเจอสองขาบนน้ำทำไมนกเฉียดน้ำเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยมือเฉียดน้ำมือเฉียดน้ำเฮ้ยทำได้ไงได้ ผมไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อยไม่ได้รู้สึกสงสารพี่เลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบแล้วหรือที่คนใต้เรียกเลล่าง ใช่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบสงขลาซึ่งจะเป็นทะเลสาบสงขลาตอนกลาง ตอนกลางเนี่ยมันจะมีน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย ตอนนี้มันก็จะเป็นน้ำกร่อยแล้วเดี๋ยวป้าลมชิมให้ดูน้ำมันกร่อยแล้ว มันก็จะเป็นที่แหล่งเพาะพันธุ์ปลาด้วยถ้าน้ำมันลึกเนี่ยปลาก็จะได้หลบภัย หลบภัยได้ ปลาที่มีเนี่ยจะเป็นปลาขี้ตังปลากระบอก ปลาบอกเลย จะมีกุ้งกล้ามกรามกุ้งกุลาดำ ว้าว ที่สำคัญที่ปลาที่อร่อยที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือปลามิหลัง ปลาไม่หลัง ปลามิหลังหรือว่าถ้าเป็นที่อื่นเขาจะเรียกว่าปลาดุกทะเล ปลาดุกทะเล ใช่ปลาดุกทะเล มีหนวดไหมครับปลาดุกทะเลนะ มีค่ะก็เหมือนปลาดุกนี่แหละค่ะแต่ว่า ที่นี่เนี่ยมันเป็นปลาสามน้ำเหมือนป้าลงว่าใช่ไหมมันก็จะมีเนื้อนุ่มอร่อยที่อื่นก็มีแต่ว่าเนื้อมันจะแข็งแล้วก็มันจะไม่อร่อยเหมือนที่ทะเลสาบสงขลา ก็ที่นี่ไม่แข็ง ถ้าเรามากลางวันนะเขาจะมีการเหยียบรูปลามิหลัง คือยังไงอะคือว่าเหยี ก็ ยบ คือพอช่วงที่มีแสงแดดเนี่ยเขาก็จะดูว่ามันจะมีไอปลาที่มันหายใจตามรูขึ้นมาไหมมันก็จะขุ่นขึ้นมาใช่ไหมเขาก็จะเอาไม้ปักหมายเอาไว้ แล้วก็ รอน้ำมา ลงไปดูว่ามันจะมีข้างหน้าอยู่หนึ่งรูที่เป็นทางออกใช่ไหมแต่ข้างหลังเนี่ยมันจะมีอยู่4รูเขาก็เอาไม้พายดันไป2ใช่ไหมเท้าดันไป2แล้วก็ปลามันก็จะเราเอาตาข่ายครอบไปข้างหน้าปลามันก็จะโผล่ขึ้นมา
แต่ใน1รูหรือ1โพรงเนี่ยก็จะมีตัวผู้อยู่1ตัวเมียอาจจะ2หรือ3 อุ้ย ปลาก็เจ้าชู้เหมือนกันนะ ปลาเจ้าชู้อุ้ยเหมือนทอยเลย ไม่เชื่อใครไม่พูดเนาะกูอยู่ไกลสุดด้วย เล่นบ้างกลัวคิดถึงกันเล่นบ้างกลัวคิดถึงกัน เราจะคิดถึงนายเคยพูดไว้ว่า ถ้าไม่มีนายเราจะคิดถึง ถ้าไม่มีนายเราจะคิดถึงเราบอกเลยเราคิดถึง แล้วก็ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีการทำประมงที่หลากหลายนอกจากเหยียบรูปลามิหลังแล้ว เราก็จะมีการวางอวนวางไส้มียอแล้วก็ จอนี่เขาไปยำนะครับไม่ใช่หนูยอ อันนี้ยอเนี่ยไว้ยกอย่างเดียวไว้ยกเพื่อที่จะได้ปลา ยกยอ ยกยอ แต่ไม่ปอปั้นนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นยอสเตย์เขา ยอสเตย์คือ ใช่ก็คือคนที่มาเนี่ยก็จะสามารถพักได้ที่นี่สามารถมากางเต็นท์นอนได้ถ้าผู้ชายนะแต่ผู้หญิงก็เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำหน่อยนึงค่ะแล้วก็เราก็สามารถยกยอแล้วก็ปิ้งย่าง ที่มุมนี้ได้เลย ได้เลย ได้เลย แม่ไปดูในยอสเตย์ได้ไหมครับ ได้ค่ะได้ค่ะ ไปครับไปพี่พาผมไปหน่อยครับพี่พาผมไปหน่อยครับ ไปเรือซิ่ง แล้วก็จะเยอะมากเดี๋ยวก็จะมีรถมานอน อันนี้จะเป็นนกกาน้ำหาทางเข้าก่อนนะ อะไรอะครับ สตาร์ทครับติดเครื่องเลยติดเครื่องครับ พวกมึงอ่ะทิ้งกูไม่ได้หรอกถ้ามึงทิ้งกูนะ มึงจะคิดถึงกู แล้วมึงก็จะนอนไม่หลับ โดนทิ้ง ไม่รู้ว่าอนาคตผมจะเป็นยังไง ขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับที่ผมหลอกเกินไปไอ้เฟยคงหมั่นไส้แหละที่ผมสูงกว่ามัน บ๊ายบาย ช่วยด้วย อันนี้คือวัตถุดิบให้กูอยู่เอาตัวรอดเหรอ มึงเอาหน้า3ตัวนี้มาให้กูดูทำไม ก็เธอเสือคู่ เสือไม่ทิ้งกันจริงๆหนักๆแบบนี้ เฮ้ย สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรามึงต้องมีข้าวให้กูกินบ้างแหละนั่นน่ะในเมื่อเพื่อนทุกคนทิ้งผมก็รักเพื่อนมาก อยากให้เพื่อนได้รู้ มึงไล่กูทำอะไรเนี่ย มีข้าวสาร แล้วกูจะต้มยังไงนะฮะและแต่ทราย5 บาท ฮ่าฮ่าฮ่าสัตว์ฮ่าฮ่าเอาละครับวันนี้ก็เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะฮะแสงพระอาทิตย์ก็รับตาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทิ้งให้กันสมายเนี่ยได้อยู่ที่ยอดสเต
อยู่ที่ยอสเตย์นี่แหละครับผมแล้วก็เราได้ทิ้งพวกอาหารแห้งยากันยุงนะฮะทุกอย่างการสมายมีหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีของต่างหน้าให้ทิ้งไว้ให้ดูนะฮะ ของพวกเรา3คน ใช่เผื่อว่าคิดถึงตอนกลางคืนนอนไม่หลับก็ให้ดูรูปนะครับผม สะใจไหม สะใจ ประทับใจ ครับผมก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะ ครับผม โตแล้วทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้านะครับผมทางช่อง GMM 25 แล้วหลังจากนั้นก็จะมีรายการดีๆอีกมากมาย ใช่ครับ สวยรวยแซ่บนะ อ่า แล้วก็ละครดีๆนะครับผม ครับผม อีกมากมายเช่นกัน เดี๋ยวเรา 3 คนเนี่ยจะไปนอนที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนครศรีธรรมราชนะครับผมก็นอนกันสบายๆนะตอนนะ ได้ชิลๆ ๆนะเฟิร์นนะ ใช่ครับผมว่าจะกลับไปอาบน้ำร้อนๆ อุ่นๆ เย็นๆ นอนบนเตียงนุ่มๆ สบายๆ นะครับผม ให้กันสบายก็ได้ซึมซับไปตรงนี้นะฮะ ก็ลาไปก่อนวันนี้เฟิร์สลาสิ สวัสดีครับทุกคน มากับยามาครับทุกคนเจอกันนะ โตแล้วขอมาเป็นคนบ้านกรุงชิง จังหวัดนครศรีธรรมราชพบกับการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของ4หนุ่มแก๊งโตเลี้ยว ใครขำโดนตี เฮ้ย กูยิ้มให้มึงเฉย และภารกิจรักษากล่องดวงใจที่ต้องดูแลสุดชีวิต โอ้โหมียากกว่านี้ป่ะ ห้ามพลาด10 โมงตรงทางช่อง GMM 20